สดีค่ะแล้วมาตอนที่ดอกกันนิกา EP ที่ 4เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักตัวเสื้อลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราจะใช้อีก1ลายนะคะ เราเลือกใช้ลายสับปะรดนะคะ ถักต่อด้านล่าง ความยาวนี้เลยสะโพกขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือความยาวของเพื่อนๆตามต้องการได้เลย เราเลือกใช้ลายสับปะรดเพราะว่ามันไม่เปลืองไหมนะคะ ไหมเราเหลือ100 กรัมนิดๆเองนะคะ เราจะเริ่มถักที่ด้านหลังค่ะพลิกงาน เราจะเริ่มจากช่วงดอกที่ว่าเป็น2กีบลงด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจากจุดนี้ค่ะ1 2 3ปักเข็มเข้าไปตรงห่วงที่3หรือตรงโซ่สีที่เราตีกับลงด้านล่างเห็นไหมคะปักเข็มเข้าไปใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้นะคะแต่เราจะดึงไหมขึ้นมาเหลือหางไหมไว้ประมาณ1นิ้วค่ะเราก็ถักโซ่7ค่ะ2 3 4 5 6 7เราจะพับหางไหมขึ้นมาด้วยนะคะพับกลับไปกลับมาไหมของเราก็อยู่แล้วค่ะเสร็จแล้วให้เราปักลงใน1 2 3ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะตรงที่ว่าโซ่4ตีกับตรงมุมนี้ปัก x ลงไปค่ะหางไหมที่เหลือก็เก็บไปเลยเราจะได้ลักษณะนี้ทีนี้เราถักโซ่3 1 2 3แล้วก็ให้ x ลงในโซ่3ช่องถัดมาเลยค่ะ1 2 3 x ลงไปครั้งที่2 1 2 3 x ลงไปครั้งที่3ตรงนี้ก็จะเหลือ2ห่วงนะคะเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันบนนี้จะได้3ห่วงค่ะต่อไปตรงนี้มันลึกนะคะเราจะใช้พอ2คอปักค่ะเราจะขั้นงานด้วยโซ่7นะคะระหว่างกลีบ1 2 3 4 5 6 7เราจะใช้พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะปักลงไปตรงห่วงตรงมุมตรงที่เราจะตีงานกลับนี่เห็นไหมคะเพียงแค่มันกลับหน้ากลับหลังแค่นั้นเองปลด2ปลด2ปลด2 3ครั้งนะคะขั้นงานด้วยโซ่7ตรงลึกเราจะใช้พอ2คอเพื่อดึงงานขึ้นให้มาบาลานซ์กันนะคะนี่ค่ะกลีบถัดไปเราก็จะถักโซ่7แล้วก็ปักงานลงบนห่วงนี้นะคะคือ1 2เว้น2ห่วงแล้วก็ปักลงในนี้นะคะโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พอ2คอค่ะปลดปลด3ครั้งเห็นไหมคะระหว่างกลีบจะขั้นด้วยโซ่7ตรงลึกเราจะใช้พอ2คอแล้วก็บนนี้เราก็จะถัก x ลงด้วยโซ่3ห่วง1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้เราจะปรับงานให้มันบาลานซ์กันนะคะตรงไหนลึกเราจะใช้พอ2คออย่าลืมนะทีนี้เราก็กลับมาใช้ x ปักลงไปเห็นไหมคะ1 2ปักลงไปตรงมุมตรงนี้เหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะแล้วก็เริ่มถักโซ่ 3x 1 2 3 x ครั้งที่1 1 2 3 x ครั้งที่2 1 2 3 x ครั้งที่3แล้วก็ขั้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x เลยนะคะแบบนี้ค่ะ1 2 3 x ครั้งที่1 1 2 3 x ครั้งที่2 1 2 3 x ครั้งที่3ทีนี้ตรงกลีบลึกเราก็จะเริ่มถักแบบนี้นะคะถักแบบนี้วนรอบตัวค่ะสลับกันกับพอ2คอเพื่อดึงงานนะคะ2 3 4 5 6 7ขั้นด้วยโซ่7หมดเลยนะคะเพียงแค่ตรงไหนลึกเราจะใช้พอ2คอปักแค่นั้นเอง1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พอ2คอปักลงฝั่งนี้นี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เริ่มปัก x ลงกลีบถัดไปแล้วก็โซ่3ห่วงนะคะถักลักษณะนี้วนรอบเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดเริ่มงานค่ะ
เราถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มงานนะคะ เมื่อกี้เราลืมติดมาร์กเราเพิ่งเลื่อนมาร์กขึ้นมาติดตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ทีนี้ห่วงสุดท้ายก็ x ลงไปตรงจุดที่เราเริ่มงานเลย ต่อไปนะคะ แถวที่2เราจะเริ่มขึ้นลายให้เราไต่โซ่มาจนถึงหลักที่4ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็พอถึงครั้งที่4เราจะเริ่มขึ้นแถวที่2เราจะถักโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงที่เดิมรวมโซ่ก็เป็น F 2หลักขั้นงานด้วยโซ่1ค่ะแล้วก็ F 2หลักลงที่เดิมนี่นะคะแถวที่2จะขึ้นตรงนี้เราก็เลื่อนมาร์กขึ้นมาตรงนี้นะเราจะขั้นงานด้วยโซ่3 1 2 3แล้วก็ให้เว้น1ห่วงค่ะปักเข็มลงในห่วงกลางตรงนี้ก็จะเหลือ1ห่วงนะคะปักลงไป F 2หลักค่ะขั้นด้วยโซ่1 F 2หลักลงที่เดิมจะได้งานลักษณะนี้นะคะขั้นด้วยโซ่3ต่อไปเราก็จะเริ่มปักลงในโซ่4เหมือนตัวแรกนะคะก่อนอื่นโซ่3แล้วก็พันเข็มทำ F ลงในหลักที่4ตรงนี้นะคะ2ครั้งขั้นด้วยโซ่2ครั้งลงที่เดิมนี่ค่ะเห็นไหมคะอยู่บนกลีบตรงนี้ก็จะมีห่วงซ้ายขวาเราจะปักงานลงตรงกลางนะคะต่อไปนะคะก็ถักเหมือนเดิม1 2 3ตรงไหนเป็นโซ่ก็ให้ปักลงในโซ่ที่4ตรงไหนเป็นกลีบก็ให้ปักลงในห่วงกลางหรือห่วงที่2นั่นเองนะคะงานจะขั้นด้วยโซ่3 F 2หลักลงในโซ่4ตรงลายนี้ขั้นด้วยโซ่1นะคะโซ่แล้วก็ F 2ครั้งลงที่เดิมอันนี้เป็นโซ่ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ปักลงในโซ่ที่4เห็นไหมคะอันไหนเป็นโซ่7ให้ปักลงในโซ่ที่4ขั้นงานด้วยโซ่3นี่นะคะอันไหนเป็นกลีบให้ขั้นลงในห่วงที่2นะคะตรงนี้ก็จะเว้น1ห่วงโซ่3แล้วก็ F ลงไป2ครั้งโซ่1 F ลงไป2ครั้งโซ่1 F 2ครั้งลงห่วงเดิมขั้นงานด้วยโซ่3นี่นะคะตรงไหนเป็นโซ่ก็ให้ลงในโซ่4ให้ถักแบบนี้วนรอบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดเริ่มงานค่ะเราถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มงานนะคะเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข็มลงในโซ่3ที่เราขึ้นงานดึงผ่านจบแถวค่ะแถวต่อไปเราจะเลื่อนเข็มมาตรงกลางตรงโซ่1นะคะเราจะขึ้นงานตรงกลางขึ้นงานก็เหมือนเดิมด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F หรือพันเข็ม1ครั้งลงที่เดิมรวมโซ่ก็เป็น F 2หลักขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ให้ F 2ครั้งลงที่เดิมลักษณะนี้ค่ะขั้นงานก็เหมือนแถวที่แล้วเลยนะคะโซ่3แล้วก็ให้ F 2ครั้งลงตามลายของมันไปเลยนะทีนี้ง่ายแล้วทีนี้เราทำลายนำร่องไว้แล้วนะคะ F 2ครั้งขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F 2ครั้งลงที่เดิมแบบนี้ค่ะขั้นงานก็โซ่3อีก1ครั้งนะคะนี่เราก็ถักตามลายมันไปเลยค่ะให้ถักแบบนี้วนรอบแถวนี่นะคะแล้วก็มาจบแถวเหมือนเมื่อกี้ก็คือโซ่3แล้วก็ปักลงในโซ่3ดึงผ่านแถวต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะเราจะถักแบบนี้อีก2แถวรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น4แถวนะคะทำเหมือนเดิมทุกประการให้ได้4ครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนขึ้นแถวที่5ค่ะเราถักมาครบทั้ง4แถวแล้วนะคะไอตัวนี้ค่ะ1 2 3 4ต่อไปแถวที่5เราจะเลื่อนงานมาตรงกลางเหมือนเดิมขึ้นงานตรงกลางนะคะตัวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่1เหมือนเดิมค่ะขึ้นต้นด้วยโซ่3แทน F หลักแรก
แล้วก็ F ลงไปในช่องเดิมรวมโซ่ก็เป็น F 2 หลักขั้นด้วยโซ่1เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้ F 2 หลักลงที่เดิมตัวแรกเราจะขั้นด้วยโซ่1นะคะทีนี้ก็โซ่3ในช่องถัดไปนะคะเราจะสลับมาทำโซ่3ตรงกลางตรงนี้ค่ะ F 2 หลักจากโซ่1นะเราจะสลับมาทำโซ่3แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิมนี่ค่ะเราจะถักโซ่1กับโซ่3สลับกันแบบนี้นะคะวนรอบตัวไอ้ตรงโซ่3เนี่ยในแถวต่อไปจะกลายเป็นลูกสับปะรดนะคะตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่3ปกติพอโซ่3ก็สลับมาทำโซ่1ขั้นนะคะไม่งงเนาะขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ขั้นด้วยโซ่3สลับกันนะคะตรงขั้นตรงนี้ก็โซ่3พอโซ่1เสร็จแล้วก็สลับมาทำโซ่3ตรงโซ่3ตรงนี้จะกลายเป็นลูกสับปะรดนะคะนี่ค่ะโซ่1โซ่3โซ่1โซ่3สลับกันวนรอบจนจบแถวเราถักจนมาสุดแถวนะคะจบแถวนี้ด้วยโซ่3ปักลงในโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านเหมือนเดิมค่ะในแถวต่อไปเราจะเริ่มขึ้นฐานสับปะรดนะคะแถวแรกตรงนี้ขึ้นงานเหมือนเดิมเลื่อนมาตรงกลางขึ้นด้วยโซ่3แทน F นะคะแล้วก็ให้ F หรือพอ1คอลงไปตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่1ตลอดค่ะแล้วก็ F 2 ครั้งลงที่เดิมแบบนี้นะคะตรงนี้ขั้นด้วยโซ่3ต่อไปตรงที่ขั้นด้วยโซ่3ตรงนี้เราจะถัก F ลงไปในนี้8ครั้งนะคะเป็นฐานสับปะรดค่ะพันเข็มเลยค่ะหรือ F นั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะคะตัวขั้นแล้วก็ทำฐานสับปะรดตรงนี้ขั้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะขั้นด้วยโซ่3แล้วก็สลับมาทำไอตัวขั้นเราจะเรียกตรงนี้ว่าตัวขั้นแล้วก็ตัวสับปะรดนะคะตัวขั้นก็คือ F 2 หลักขั้นด้วยโซ่1 F 2 หลักลงที่เดิมแล้วก็โซ่3แล้วก็มาทำฐานสับปะรดลงในนี้ค่ะ1 2 3ในโซ่3ตรงนี้ฐานสับปะรดด้วย F 8 หลักแล้วก็โซ่3แล้วก็สลับมาทำตัวขั้นนี่นะคะตัวขั้นเสร็จสลับมาทำโซ่3แล้วก็ฐานสับปะรดลงในตรงโซ่3ตรงนี้นะคะถักสลับกันแบบนี้วนรอบจนจบแถวค่ะเราจะจบแถวนี้โซ่3ปักลงไปในโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นจบแถวค่ะในแถวต่อไปก็เลื่อนห่วงมาตรงกลางเช่นเดิมขึ้นเหมือนเดิมนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมตรงตัวขั้นโซ่1 F 2 หลักลงที่เดิมโซ่3ทีนี้ในลูกสับปะรดเราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่1ทุกหลักนะคะจนครบทั้ง8หลักF ขั้นด้วยโซ่1ครบทั้ง8หลักก็เดินโซ่3เหมือนเดิมค่ะตรงนี้จะเป็นโซ่3หมดนะสลับมาทำตัวขั้นเหมือนตัวแรกค่ะ F ลงไป2หลักโซ่1 F 2 หลักลงที่เดิมนี่นะคะแล้วก็เริ่มถักแบบนี้สลับกันไปข
ขั้นด้วยโซ่3ก่อนแล้วก็ F โซ่1 F โซ่1ลงในทุกหลักนะคะถักแบบนี้สลับกันกับตัวขั้นจนจบแถวแล้วก็มาจบแถวด้วยโซ่3วิธีจบแถวเหมือนกันค่ะเราถักจนมาสุดแถวแล้วก็จบแถวแล้วจะขึ้นแถวใหม่ตรงตัวขั้นก็เหมือนเดิมนะคะโซ่3 F โซ่1แล้วก็ F 2 ครั้งลงที่เดิมทำตัวขั้นตามด้วยโซ่3เหมือนเดิมทีนี้ให้เรา X ลงในลูกสับปะรดนะคะลงในช่องแรกในลูกสับปะรดเราจะถักโซ่3แล้วก็ X ลงในทุกช่องโซ่3 X ในลูกสับปะรดจะมีห่วง1 2 3 4 5 6จะมีทั้งหมด6ห่วงนะคะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักตัวขั้น F 2หลักโซ่1 F 2หลักลงที่เดิมทีนี้ก็สลับมาถักแบบนี้ค่ะ1 2 3โซ่3ลงในช่องแรกในสับปะรดก็ถักโซ่3ลงในทุกช่องสับปะรดจะได้ลูกละ6ห่วงแบบนี้นะคะให้ถักสลับกับตัวขั้นแบบนี้วนรอบจนจบแถวเหมือนเดิมค่ะ4ดึงผ่านในโซ่3เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งค่ะเราถักจบแถวนี้แล้วก็เลื่อนเข็มมาตรงกลางนะคะในแถวนี้เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมปกติตรงตัวขั้นตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่1ใช่ไหมแต่แถวนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F 2 ครั้งลงที่เดิมในแถวนี้ตัวขั้นของเราจะขั้นด้วยโซ่3นะคะเพราะแถวต่อไปเราจะเริ่มขยายงานตรงนี้ค่ะโซ่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมโซ่3แล้วก็ให้ X ลงในห่วงแรกในลูกสับปะรดก็โซ่3 X ลงในทุกห่วงในแถวนี้เราจะเหลือ5ห่วงนะคะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ทำตัวขั้นด้วยโซ่3 F 2 ครั้งโซ่3อย่าลืมนะคะว่าแถวนี้ต้องขั้นงานด้วยโซ่3ลายก็จะขยายในแถวต่อไปค่ะถึงลูกสับปะรดก็โซ่3แล้วก็ X ลงในทุกห่วงก็จะเหลือ5ห่วงนะคะแถวนี้ถักวนรอบจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวนะคะในแถวถัดไปเลื่อนเข็มเข้าไปในโซ่3ตรงนี้ดึงผ่านเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมนี่คือ1คู่นะคะขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F คู่ที่2โซ่1 F คู่ที่3ลักษณะนี้นะคะในตัวขั้นของเราจะเริ่มขยายออกแบบนี้ F คู่ที่1ขั้นด้วยโซ่1 F คู่ที่2ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F คู่ที่3นะคะเราจะได้ F ทั้งหมด6ตัวลักษณะนี้ค่ะลงในสับปะรด1 2 3โซ่3เหมือนเดิม X ลงในห่วงแรกโซ่3 X ลงในห่วงถัดไปโซ่3 X ลงในทุกห่วงในแถวนี้เราจะเหลือ4ห่วงนะคะในลูกสับปะรดแบบนี้ค่ะขึ้นฝั่งนี้กดโซ่3แล้วก็ถัก F ขั้นด้วยโซ่1 3คู่แบบนี้นะคู่ที่1โซ่1คู่ที่2โซ่1คู่ที่3นี่นะคะเราจะได้ F 3คู่ขั้นด้วยโซ่1ตรงนี้ลงในลูกสับปะรดก็โซ่3แล้วก็ X ลงในทุกห่วงจะเหลือในลูกสับปะรด4ห่วงนะคะในแถวนี้อย่าลืมถักวนไปจนสุดแถวแล้วก็มาซีดึงผ่าน
ตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในแถวถัดไปค่ะเราก็ได้จบแถวนี้แล้วนะคะ ดึงผ่านกับโซ่3ต่อไปเราจะเลื่อนห่วงเข้ามาตรงโซ่1ตรงนี้นะคะ ดึงผ่านแล้วก็เข้ามาในโซ่1ตรงนี้ดึงผ่านเราจะเริ่มงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปอีก1ครั้งขั้นด้วยโซ่1แล้วให้ F 2ครั้งลงที่เดิมตรงนี้นะคะ1 2อันนี้เราจะได้แยกขวาเนาะทางนี้อันนี้จะไปแยกซ้ายนะคะขั้นด้วยโซ่2ก่อนแล้วก็ทำแบบนี้นะคะลงในนี้ค่ะในโซ่1ฝั่งนี้ข้าม F 2หลักตรงนี้มานะคะ F ครั้งที่1ครั้งที่2โซ่1แล้วก็ F 2ครั้งลงที่เดิมนี่นะคะตรงจุดแยกของเราตรงนี้จะได้แยกซ้ายแยกขวานะคะอันนี้จะขั้นด้วยโซ่2ลงในสับปะรดโซ่3 x ลงห่วงแรกโซ่3 x ลงในห่วงถัดไปโซ่3 x ในแถวนี้เราจะเหลือ3ห่วงแบบนี้ค่ะจะขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะในจุดแยกโซ่3 F ลงในโซ่1 2ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F อีก2ครั้งลงที่เดิมจะได้แยกขวาทีนี้จะไปแยกซ้ายนะคะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ทำ F 2ครั้งลงในโซ่1ฝั่งนี้ขั้นด้วยโซ่1 F อีก2ครั้งลงที่เดิมแล้วก็โซ่3 x ลงในลูกสับปะรดแล้วก็โซ่3 x ลงในทุกห่วงจะได้3ห่วงในลูกสับปะรดแล้วตรงจุดแยกของเราจะได้ซ้ายขวาขั้นด้วยโซ่2ตรงนี้นะคะถักแบบนี้จนจบแถวถักมาจนสุดแถวก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะปักลงไปในโซ่3ดึงผ่านแถวต่อไปเราก็จะเลื่อนห่วงเข้ามาในโซ่1ตรงนี้นะคะขึ้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่3 F ลงไปที่เดิมโซ่1 F 2ครั้งลงที่เดิมแยกขวาต่อไปแยกซ้ายนะคะแถวที่แล้วตรงนี้ขั้นด้วยโซ่2แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ถักแยกซ้ายตรงนี้ค่ะ F 2ครั้งโซ่1 F 2ครั้งลงที่เดิมตรงจุดแยกของเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนแถวที่แล้วเพียงแค่เพิ่มจากโซ่2เป็นโซ่3ลายถัดไปก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะในลูกสับปะรด1 2 3 x ลงห่วงแรก1 2 3 x ลงห่วงถัดไป1 2 3 x ลงห่วงสุดท้ายแถวนี้จะเหลือ2ห่วงนะคะในลูกสับปะรดขึ้นฝั่งนี้โซ่3แยกขวา F 2หลักโซ่1 F อีก2หลักลงที่เดิมขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ไปแยกซ้ายตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็ถักลงในลูกสับปะรดทุกๆลูกนะคะวนรอบชายจนจบแถวด้วยโซ่4ดึงผ่านตรงจุดเริ่มต้นตรงโซ่3นะคะในแถวถัดไปก็เลื่อนห่วงเข้ามาในโซ่1แล้วก็ขึ้นตัวขั้นปกติด้วยโซ่3 F โซ่1 F อีก2ครั้งลงที่เดิมต่อไปในโซ่3นี้นะคะเราจะถักตัวขั้นลงในนี้ค่ะด้วยโซ่1ก่อนแล้วก็ถัก F นะคะลงในโซ่ที่2เห็นไหมคะมันมี1 2 3โซ่เราปักลงในโซ่2ครั้งที่1 F ครั้งที่2โซ่
แล้วก็ F อีก2 ครั้งลงที่เดิมโซ่1แล้วก็ทำตัวขั้นฝั่งนี้ F 2 ครั้งโซ่1 F 2 ครั้งลงที่เดิมนี่นะคะมันจะมีเหมือนตัวขั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก1 ตัวลงในโซ่2แล้วก็ขั้นตรงนี้ด้วยโซ่1ตรงตัวที่2นี่ก็จะกลายเป็นลูกสับปะรดในแถวต่อไปนะคะในลูกสับปะรดก็โซ่3ลงในห่วงแรก x โซ่3 x ลงในห่วงสุดท้ายขึ้นฝั่งนี้1 2 3แล้วก็ทำตัวขั้น f 1 f 2โซ่1 f 1 f 2แล้วก็โซ่1แล้วก็ปัก f ลงในโซ่2 1 2โซ่1 F อีก2 ครั้งลงที่เดิมโซ่1แล้วก็ไปตัวขั้นตัวสุดท้ายนี่นะคะเราจะถักให้ดูแค่นี้นี่ค่ะแล้วก็โซ่3ลงสับปะรดเหมือนเดิมในลูกสับปะรดจะเหลือ1 ห่วงนะคะถักไปจนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวนะคะเราจบแถวเสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงมาตรงโซ่1เหมือนเดิมขึ้นงานแถวใหม่แล้วก็ขึ้นตัวขั้นด้วยโซ่3 F โซ่1 F ลงที่เดิม2 ครั้งทีนี้นะคะตรงนี้แถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่1แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่2พันเข็ม1 ครั้งลงในโซ่1ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ F 2 ครั้งลงไปครั้งที่1ครั้งที่2แถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่1แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่3โดยเฉพาะตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นรองรับฐานสับปะรดในแถวต่อไปนั่นเองเราก็ F 2 ครั้งลงที่เดิมแล้วก็ทำเหมือนฝั่งนี้ค่ะโซ่2แล้วก็ทำตัวขั้น F 2 ครั้งโซ่1 F 2 ครั้งลงที่เดิมริมซ้ายริมขวาก็จะขั้นด้วยโซ่1นะคะเรามาเพิ่มแค่โซ่3โดยเฉพาะตรงกลางฐานสับปะรดนะคะตรงนี้ด้านนี้ก็จะโซ่2ค่ะแถวที่แล้วเป็นโซ่1แถวนี้เป็นโซ่2นะจำง่ายๆทีนี้เราก็จะปักลงในห่วงสุดท้ายด้วยโซ่3 1 2 3 x ลงไปในห่วงสุดท้ายค่ะแล้วก็โซ่3ขึ้นฝั่งนี้ตัวขั้น2โซ่1 F 2 ครั้งโซ่2แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะทำฐานสับปะรด F 2 ครั้งโซ่3 F 2 ครั้งลงที่เดิมโซ่2 F 2 ครั้งลงริมฝั่งนี้นี่นะคะให้ถักแบบนี้นะคะวนรอบชายแล้วก็มาจบแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถวก็จบแถวไปซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นนี่นะคะเราขอค้างงานไว้ตรงจุดนี้ก่อนนะคะเพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ